นิดนึงมีรถนั่งใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงจะไปดูภูเขาไฟฟูจิวันนี้แดดดีเนอะขอให้เห็นภูเขาไฟระเบิดขอให้ระเบิดเลยดีสวยจะตายตอนมันระเบิดกินได้เหรอได้เขากินแล้วจะอายุยืนด้วยเป็นความจริงไหมจริงเนี่ยเขาบอกน้ำศักดิ์สิทธิ์กินแล้วก็อายุยืนI know I should be sleeping, but I just can't seem to figure myself out any more than usual. I'm nearly 23 and still not very interesting. I might as well find a little time to kill. Don't be long. Just might be wrong คลิปญี่ปุ่นของเรามีอีกหลายตอนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ว่าคลิปใหม่ของเราออกเมื่อไหร่สวัสดีครับ